ถ่ายใต้ตันปุ๊ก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 เคาะแล้วลูกเสยบ่ท่านได้ถามว่าบ่ท่านได้ถามว่าเศร้าไข่แล้วยังเฝ้าดีๆจังไดไปแล้วแป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวเอาน้ำมนต์มาใส่ตู้เย็นให้เพิ่นกินแป๊บนึงน้องไตตันยังบ่นอนบอกโอ้ไตตันนอนเด้อไตตันมาทำความสะอาดให้พี่โออีกแล้วมันเล่นทาพี่โออยู่นี่ทาไตตันบ่เคาะว่างหันกะบ่เปิดได้พี่น้องพี่ช้อนมาเคาะพี่จักมาเคาะก็บ่เปิดพี่ช้อนมาเคาะเปิดอยู่แต่พี่ช้อนว่าไอ้ลูกขึ้นมาหัวกระเซิงง่วงเงี้ยหนูเป็นไข้บ่ไปดอกมันว่าก็เหมือนเสียอารมณ์เสียจังซี่นะก็นอนต่อพี่ช้อนแล้วก็เลยฝ่าวแล้วก็เลยไปทาเบิ้งวันพระมื้อนี้สิเป็นจังไดบอกว่าย่างออกไปซื้อข้าวใส่ชุดนอนมื้อเดียวใส่ชุดนอนไปซ้ำบ่ฮู้คือกันแต่ว่าถ้าไต้ตันปุ๊กนั่นตื่นจังว่าแล้วก็วางหันให้เอาขยะออกไปถิ่มถือขยะออกไปถิ่มแล้วก็ย่างออกไปซื้อข้าวว่ามีเงินบ่ซั่นว่ามีเงินอยู่70 บาทก็ย่างออกไปเลยพี่น้องเห็นเบิ่งหยังน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นผลิตโดยมูลนิธิหลวงปู่สวงนะครับผมวัดไผ่พัฒนา258หมู่3นะครับผมตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีเกษนะครับพี่น้องมาเร็วเร็วได้อีหยังมากินพี่โอโอ้ยบอกว่าให้จะเอาอันนี้บ่อารมณ์บ่ดีอารมณ์บ่ดีเอาไอ้นมจีนบ่เดี๋ยวเอานมจีนขึ้นมื้อคืนบ่อารมณ์บ่ดีมันพาอารมณ์บ่ดีซื้อใส่กรอกมากินก็สิโอ้แซ่บว่าพ่อแม่แม่นี่ไอ้อาจารย์เติร์ดเปิดอันนี้นะเปิดพัดลมนะเปิดพัดลมไม่ได้ท้องพี่โอซื้ออะไรมากินบ้างนี่ข้าวเหนียวหมูมีอะไรบ้างไส้กรอกนี่อย่างนี่ก๋วยเตี๋ยวบ่โอ้เป็นสื่อหนำโกไตตันเห็นไหมพี่โอซื้ออะไรมากินนี่อารมณ์ดีกับเด็กหน่อยแล้วเห็นพี่โอเล่นกับเด็กน้อยเอ็นดูจังเลยกินข้าวเหนียวหมูไปซื้ออยู่ไสว่าหันนะเซเว่นเขาถามว่าเศร้าไข่หรือบ่ไปเอายากับพ่อมาให้พี่โอเด้ออย่าลืมยาเด้ออาจารย์เติร์ดมันโดนพี่โอน่ะนี่กันเล่นจนนี่ห้องพี่โอสิหกได้บัดนี้อ่านออกพี่โออ่านหนังสือออกครับกลับมาแล้วว่าหันย่างไปซื้อเขากลับมาแล้วแล้วเอ้ามีน้ำส้มน้ำนางเอกตัวนี้โอ้ยอะไรหาแก้วมาให้บ่มีอันนี้เว้ยบ่มีน้ำแข็งหรอเดี๋ยวมืออื่นพุ่นละลองก่อนซื้อกับเขามันมันแล้วมืออื่นมีอีกคิวหนึ่งอีกอย่างตายหัวอย่างหายว่าเอาน้ำคือไปเลี้ยวได้ยังได้ก๋วยเตี๋ยวมากินได้ตั้งกินกับพี่โอไหมน่ะพี่โอมีน้ำส้มอย่าลืมกินยาเลยโอ้ยขี้มูกโอ้บ่แม่นขี้มูกตัวนี้นี่ดิไอ้หามาให้กินยาเศร้าไม่แห้งนี่มาหาตากแดดตากลมเลยแม่นอารมณ์บ่จอยนั่นมันถือพี่โอน่ะเนี่ยบอกถือแขนเจ้านะพี่โอไปเช็ดออกให้พี่โอเลยไปเช็ดออกให้พี่โอเลยนี่ใส่พัดลมนี่พ่อสิบอกโอ้ให้กินก่อนเพราะท่านถามหลายดอกเดี๋ยวเพิ่นสิศูนย์ว่าตินี่ทำให้ดูถามอะไรฮะถามว่าพี่โอไปไหนอะไรอย่างเงี้ยยังหนูอยู่นอนอยู่เห็นบอกเพิ่นว่าอย่าถามเพิ่นหลายเพิ่นกะหูอยู่ว่าเพิ่นนอนอยู่นี่เพิ่นว่า
อย่าฝ่าวถาม อารมณ์บ่ท่านดีว่าติ คนนอนอยู่ว่าจะ อืมอย่าฝ่าวถามอย่าฝ่าว ไม่ใช่แล้วเราดูข้อไหม เห็นพี่โอกินก๋วยเตี๋ยวเราหิวเลยว่าซั่น อันที่หลังเรื่องที่หลัง เรียบร้อยดีแต่ล่มบ่จอยเท่าใดซื้อน้ำมีหยังแป๊บซี่บ่นะซื้อน้ำเจเล่น้ำส้ม เก็บ อืมอย่าฝ่าวถามเนาะมื้อนี้พี่โออารมณ์บ่ดี ให้กินข้าวอิ่มก่อนจะค่อยอารมณ์สิดี คนบ่ไข่คนไข่ว่าติ เป็นยังก็สั่นกินอยู่ อืม มืดตา เห็นบ่ไข่ตัว เห็นอยู่บ่มื่นตาบอกเพิ่นว่าไอ้เบิดติดต่อมาบ่มื้อนี้เอ้าอุตส่าห์ประกาศหาแต่หมู่ว่าผู้ใดพอไอ้บืดให้มาหาโอแหน่อยู่ซอยกอไผ่เพราะว่าตอนนี้โอมีห้องแล้วอุตส่าห์บอกให้เขาไปบอกหาเขาเห็นไอ้บืดอยู่ในอยู่ในเราอยู่ไสอยู่แถวหาดบ่หาดจอมเทียนหรือหาดพัทยา ผมเป็นถ่ายโอให้หน่อย โอ้ มีปีก มีปีก บินเร็ว บินไปหาลุงปืนให้พี่โอเร็ว บินไปหาลุงปืนให้พี่โอ ติดปีกพ่อ ติดปีก ไททันติดปีก ไททันจะบินไปหาลุงปืนให้พี่โอ แต่ว่าตั้งแต่ไปผุ่นแล้วก็บ่มาหาจักเทื่อได้น้อยเบิดเลยแต่เจ้าหูอยู่ว่าอยู่แถวชายหาดแม่นบ่แล้วเราไปนอนอยู่จังได นอนหนาว อุ้ยแห้งหนาหนาววังหันเนาะตะลือโตนแท้พี่โอ เจ้าบ่แม่นคืดน้ำเหล้าห้อยอยู่บ่จักสินอนอยู่จังไดจักสิกินจังไดว่าตินี่หยังไอ้เบิดน้องมีห้องแล้วก็บ่ฮู้จักมาอยู่นำ มันหูยังไม่รู้ โอ้ยถ้าเราฮู้เราต้องมาหาเจ้าแล้วบ่แม่นบ่ อืม เพราะว่าถ้าเราฮู้ว่าเจ้าอยู่ไสเรามาเลยแม่นบ่อย่าตั้นอย่าบอกว่าอย่าบ่แม่นคนจับเราไหวบ่บ่แม่นซุมีไตจับเราไหวบ่ ที่ผมเจ้าตัว อืมไปพอไอ้บืดบอกมาหายายโอนี่เด้อเขาบอกว่าไอ้บืดอยู่แถวชายหาด ตอนนี้น้องมีห้องอยู่แล้ว ไปนอนหนาวอยู่ทั้งใดไปอยู่จังใดแล้ววะเบ้าฮอดอ้ายแล้วน้ำตาสิไหลว่าติเจ้าโออืม นี่จะไปเยอะ ไผเกาะไอ้บืนเราเป็นคนเล่ร่อนอยู่บ่แม่นนะเนาะแล้วตอนแรกเรามาหางานเฮ็ดแม่นบ่พี่โอตะลือโตนเราแท้ คือแต่มีแต่ตีนแบบ อีไต่มันบ่ติอารมณ์บ่ดีอารมณ์บ่ดีพี่น้อง อ่อนเลย อ
มันเอาหนามาไหววะติแม่นไอ้ปืนไอ้บืดเนี่ยเป็นอ้ายแท้ๆพี่โอเราว่าเป็นอ้ายแล้ว บืดไอ้บืดจะบ่ได้บืด ไอ้บืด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  เอามานี่ปิดประตูล่ะ มากินต่อป่ะ มา โอ้สินอนแล้วพี่น้องไปเถอะเด้อบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายมื้อนี้บอกเขามื้อนี้วันพระอารมณ์บ่ดีบ่ต้องมาคุยว่าซั่นเจ้ากระเด็นเอาบ๊ายบายเขาก่อนบอกเขาก่อนว่าสิไปไส สินอนแล้ว สินอนเออ เอาไปแล้วพี่น้องมื้อนี้วันพระอารมณ์บ่ดีอย่างรุนแรงว่าซั่นศูนย์ใช่ป่ะก้นศูนย์ เล่นเฮาอยู่มา เอาเจ้าอันเดาต้องเจ้า สงสัย เดี๋ยวสิพาไปจอบอีก อีกเล็กน้อยไล่ออกจากห้องแล้วบ่ได้ ดังเลยใช่ป่ะ ว่าเอาไล่ออกจากห้องเลยว่าซั่นมื้อนี้อย่าพอถามเรากินอยู่ว่าซั่น อ้ายแล้วว่า ค ซั่ น น อารมณ์บ่ดีหายมาย ากใช่ไหมครับยากน้ำคนอารมณ์บ่ดีนะครับผมบ่เป็นหยังครับพี่น้องบ่เป็นหยังคือเดี๋ยวพาไปนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพาไปเฮ็ดบุญบ่ยากครับพี่น้อง หายอาจารย์ แสงเขา บ้านยกอันเป็นผ้ากับ บ้านแมนอยู่เจ้ากับคนขอนแก่นเนาะแต่ว่าถ้าต้องถามเรามือเราคุยมือเราบ่แม่นวันพระมือเราดีๆวันพระเราสิขึ้น ป้าหนูคือกันเพิ่นว่าเนาะวันพระก็เป็นแบบนี้อยู่บ่พี่น้อง ถอยทับว่าซั่น บ่ถอยดอก อ่า เดี๋ยวสิไปกวนเราอีก เดี๋ยวจันเหม็นมักไปกวนเหล้าพี่น้องเดี๋ยวอีกสักพักหนึงอีกจักหน่อยหนึงเดี๋ยวไปกวนเหล้าอีกจักหน่อยว่าซั่น หายใจดีก่อน เราใจดีก่อนจะเข้านะเดี๋ยวถอยออกมาก่อนนะครับถอยออกมาก่อนจันเหม็นมักไปกวนเหล้านะครับ ถึกไล่ออกจากห้องก็ไว้ถึกไล่ออกจากห้องแล้วก็ไปสิรอดว่าซั่น เอาใจยากแค่พุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้มื้อนี้วันหยังครับมื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันพระต้อง พี่น้อง เข้าใจ พี่น้องฟังนี้ดิว่าหันได้น้ำมนต์หลวงปู่สวงไปแล้วว่าหันนี้ได้แล้ว น้ำมนต์นั่นอยู่ในตู้เย็น น้ำมนต์น่ะใส่เห็นในตู้เย็นไปแล้วอย่าบอกดังอยู่ไก่ห้องกันนี่ อืมเอาไว้แล้วแต่ว่าอาจารย์เติร์นนั่นลืมเอาอันอีหยังก่อน หลงเอาสลาก ลืมเอาสลากออกลืมไปว่าเราอ่านหนังสือออก หลงไปว่าเราอ่านหนังสือออกว่าคันนี้เนาะใจดีจะเข้าเลยครับผม กินแล้วครับ ใจ จา ดี ตุ จะ รงค์กินแล้ว เราเป็นโรคอีโพลาเดี๋ยวดีเดี๋ยวลายแมน วันพระเราก็ลาย วันธรรมดาเราก็ดี โลกอีโพลาคือ ฝรั่งถือกไล่หนีออกจากห้องไปแล้ว มันทำ บ่ได้ ตัว ไล่ บ่ ห ดี นีมันหนี มันเก็บเสื้อผ้าหนีไปเลย ตามหากับพ่อ มันเก็บเสื้อผ้าออกไปแล้วหายไปเลยครับ ผมแถมเงินให้อีก 3,000พุ่นไปซะเจ้าว่าซั่นเนาะ นี่เขา แถมเงินให้อีก 3,000พุ่นไปซะว่าซั่น บ่ฮู้ล่ะอาจารย์เตือนก็บ่เอาอันนั้นออกเว้ยบ่เอาสลากออกลืมไปว่าโอ้เราอ่านหนังสือออกบ่แม่นนอนฟังอยู่บ่นี่ตอนนี้นี่หมายว่าเขาสิเป็นอัน เดี๋ยวจะไปปลูกจักหน่อย เพราะร้อยอันนี้ร้อยเปิดมองอันนี้มองขั้นห่มเล่าอะนะเอาไปไว้จอบเบิ่ง ว่าเราเฮ็ดอีหยัง นอนก้นกอกๆอยู่เนาะ สิบ่ดาสติเอาน้ำหยังมาให้กินว่าซั่น โอ้ยน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้พี่น้องจากหลวงปู่สวงผู้ใดบ่น่าสิได้ดอกนะครับผม บ่ได้เอาเงินให้เพิ่นมื้อนี้เอาให้ตั้งแต่มื้อนั้น50บาทแล้วก็เอาเงินนี่ล่ะ70บาทไปซื้อข้าว เฮาก็ซื้อเขาวมาให้เพิ่นกินผู้มื้อนะ ถามเรื่องไอ้บือแสดงว่าเราคิดฮอดไอ้บือ อ้ายลาวตัวครับอ้ายลาวตัว ฝรั่งบ่อยู่มื้อนี้ อ้ายลาว ฝรั่งหนีฝรั่งเสียไปไสบุนี่ฝรั่งเก็บเสื้อผ้าหนีออกไปแล้วเสื้อผ้าครับเปียก พวกหันถ้าผีเข้านะพี่น้องได้ขอเลขครับได้ขอเลขกันอีหลีครับพวกหันถ้าผีเข้า
นี่ผีบ่เขานะครับผมเสียงพ บ่ ยัง หู มาก บ่หูคือกัน นี่ผีบ่เขาพี่น้องผีบ่เขา แต่ว่าไฟ ใจเย็นๆ ไฟบ่ท่านปิด จะ ไฟ เข้า บ่ท่านปิด นี่ไฟหลังบ้านก็ท่านปิดพี่น้องนั่งฟังอยู่บ่จักตอนนี้น่ะนะ อืม แอบทายน้ำมนต์ผสมไว้ในตู้เย็นไว้ได้หลายโอ้ยเต็มขวดครับเต็มขวดรอบนี้เต็มขวดอุตส่าห์แบบไปบูชามาจากหลวงปู่สวงนะวัดไผ่พัฒนานะของแท้นะครับผมของแท้เลยวัดไผ่พัฒนานี่ เดือนฟ้องเบียร์บอกว่าเมื่อยน้ำเหล้าเนาะเว้าว่าเบาเหล้าสิหูว่าซั่นข่อยว่านอนฟังทางเฮาเว้ากันอยู่นี่ นอนฟังอยู่นี่คิดว่านอนฟังถ้าเขาเว้ากันอยู่นี่เดียวนี่จอบ ย่าน ซองรู้จักเดียว บ่ นี่ ดาดอกหยาดเรารักเทศนี่ข่อยว่าเราสิเทศที่มีหลีเราอ่านหนังสือออก เท่ทิมอยู่บ่เนาะน้ำกินได้ครับน้ำกินได้น้ เรียกหนูน้องเจดีกว่าค่ะอย่าเรียก ชื่อจริงเขาอ่าน ำสวัสดีครับผมสวัสดีใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นอีกสักหน้อยครับพี่น้องแช่ไปครับแช่ไปนะครับผมฝากแช่นะครับฝากแช่เนี่ยเนาะ วันศิลป์ ฝาก มื้ ก อ ด นี้ ติดตาม YouTube Channel นำนะครับผม เรา YouTube สลาด Channel เด้อเราหู นะ เบิ ครั ด บ FC จากญี่ปุ่นค่ะครับผมครับขอบคุณหลายๆนะครับผม อาจารย์สำเนียงคือคนศรีสะเกษแท้ เบิดเท่านั้นครับผมสำเนียงศรีสะเกษเบิดเท่านั้นกินไปครับพี่น้องกินไปเบิดเท่านั้นอีหลีครับศรีสะเกษคักๆแหละครับผม มือนี้แม่นมือนี้อาการหนัก ผู้ใดอยู่ศรีเกษนะครับผม สวัสดีแม่นก แม่นกกลับบ้านอยู่ สวัสดีครับแม่นกสวัสดีเนาะครับผมขอให้อาจารย์และครอบครัวพบแต่สิ่งดีๆเด้อจ้าครับผมสู้ๆครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวสิ ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวสิ ผม เอาเยโอไปเมื่อน้ำเดี๋ยวจะไปฝากแม่นกเอาวอจะไปถิ่มไว้อยู่บ้านกุดงงนะ โอ้แม่นกอยู่บ้านคุณงงบ่เดี๋ยวพาโอไปนำแหน่ไปถิ่มให้กับแม่นกจักมือสองมือดีบ่ดูจากเยอรมันจ้า แมนศรีสะเกษทั้งครูแม่นก อันนี้อยู่กันทะล่มอาจารย์เตออยู่กันทะล่ม แมนครับผมอยู่ผมอยู่กันตรารมครับผม แต่ว่าพากันมาเฮ็ดงานมาสอนหนังสืออยู่พี่ ครับผมอยู่พัทยานี่ แม่นกเอาบอสิเอาเยโอไปอันถิ่มไว้ให้อยู่บ้านกุดงงเอาไปเลี้ยงเบิ่งแน่ บ้านหลัง FC ค่ะอา บ้า จาน รย์ บ้านแม่นกหลังบักใหญ่หนึงยังบ่มีไผอยู่นํเอาไปอยู่อันบ้านย่ายนะเอาไปอยู่บ้านหลังย่ายนะแม่นก FC ข่อยขึ้นมาไกลมาจากนอร์เวย์พุ่นว่าซั่น แม่นกเอาเราไปอยู่น้ำเจ้าให้เราอยู่บ้าน FC มาจากฟินแลน ด์ ด์ก็มีมาดินะครับจากฟินแลนด์ก็มีนะ FC จากประเทศอังกฤษค่ะอาจารย์โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ กินข้าวเรา ติด บ ต อก กัน กิน มานะ แล้ ครับ ว กินเขาคันนี่ เป็นหยังคือห้องดังเลยแม่นก เอาไปเลี้ยงแน่จักคนเอาบุญเดี๋ยวข่อยสิเอาใส่รถเมื่อน้ำเราก็สิไปถิ่มไว้อยู่บ้านกุดงง โอ้ปังกูครับผมอยู่ปังกู FC จากฝั่งลาวโอ้สวัสดีครับผมฝั่งสันทปปลาวนะครับผมเนาะนะ FC จากสกอตแลนด์โอ้ยครับผม ไหวเจ้าเอาไปเลี้ยงเอา มจกไกลอีหลี วันศิลป์เจ้ากันล็อกห้องเราเลยแม่นก เนาะ วันศิลป์เจ้าล็อกเลยล็อก ค ห้ รั อบ ง ผม ไว้ FC จากสวิตเซอร์แลนด์นะค วั รับ นธรรมดาจะคอยปล่อยเราออกมา มา เพื่อ หลา จะ ย คนศรีสะเกษอำเภอเมืองบ้านหนองคู่น้อย โอ้ยสวัสดีเลยสิรินยา บ้นหนองคู่น้อยเจ้าต้องหูจักบันซ้ำนะครับผมนามสกุลมหาโพธิ์ครับผม FC จากอุบลคนน้ำยืนจ้าโอ้ยอยู่ใกล้ๆกันแหละครับผม ยายโอเป็นหลายเนาะมื้อนี้เพราะว่าเดี๋ยวสิไปพังประตูแล้วบ่ให้เรานอนออกมื้อนี้กวนเรา FC จากลาวครับ ผมเนาะสันทปปลาวนะครับผม บ้านกุดงงอยู่ไกลบ้านหนองคู่เด้สิรินยาว่าไปหากันเด้อไปเจ้าก็คอยสิเอาคอยสิเอายายโอ FC จากออสเตรเลีย FC คอยสิเอายายโอไปทิมไว้บ้านกุดงงนั่นแม่นก แล้วสิรินยาเจ้าอยู่บ้านหนองคู่เจ้าก็ไปจ่อเบิ่งเล่าน้ำกันเพราะว่าบ้านหนองคู่กับบ้านกุดงงบ่ไกลกัน FC จากหน้องคายจ้าครับผม FC จากกาฬสินธุ์เด้อครับผ FC ม หนองคาย FC สวัสดี กาฬสินธุ์ FC เพื่อนทุกคนครับผม FC FC จากอเมริกา อเมริกา จ้าครับมือนี้สิไล่ซื้อ สวัส FC ดีค่ะ เพื่อนทุกคน สู้ เลย ๆ นะ นะ ผม ครับ นี่ พ่องเพ่นมา มา จา จาก ก ลาว ไหน มาจากสาธารณประชาธิปไตย FC ประชาชน จากอุบล ลาว FC จากอุบล FC จากสตูลสายลุงมาจากสตูล ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไล่ FC เพื่อนทุกคน บู ก่อน จาก ครั อุ บบ ผม ลละไม้มาจากสายละไม้ ครับผมติด ซี ตา ริ ม นย่าบอกว่าสิไปจอบเบิง โอ้ยติดตามจากยโสธรเพราะว่า ซีรินยาเจ้าอันนี้ก็ได้ เจ้าไปจอบเบิงอยู่แถวหอหวยสำล้านก็ได้แม่นกเรามีหออยู่หน้าเทคนิค เดี๋ยวก่อนจะเอายายโอไปทิมไว้หอแม่นกละ
พี่โอน่ารัก แม่นกขอเจ้าซื้อหยังก็ค่อยหลงแล้ว นะสวัสดีเพื่อนสู่ทุกคนครับผมมือนี้นะครับผมพอดี FC จาก USA ครับผม บอส FC จากอุดร บ่ทันนอน ขอบคุณ เปิดไฟ หลาย อยู่ ๆนะครับ เปิด ด้วย ไฟอยู่ FC จากประเทศอังกฤษไลฟ์โพนะครับผมทีวีผู้ก็ออกรายการด้วยครับเด้อพอดีขอบคุณหลายๆครับผม พี่โอ้บ่ได้ไปครับพี่ช่อน พี่ พี่ ช่ ช่ อ อน น ครับผม สิเว้าให้ฟังเด้อ FC จากสกลน พี่ คร ช่อนน่ะมาปลุกพี่โอ2-3รอบ อืม ทั้งมาเว้าดี FC มา จา ตะ ก ล่ บา อง ม หน้านะครับผม เว้า FC ม่วน จก เว้า ปก หยังนำแล้วก็ตื่นขึ้นมาแค่ว่า โอ๊ยบ่ไปดอกไข่คนไข่อยู่กันคือวังหันน่ะ ครับผม ไผได้ดูต้นคลิปเจ้าสิฮู้อาการเล่าวังหั เป็น น เพราะ ที่ ว่า รักจริงใจนะครับผม FC จากเยอรมนีครับผม หอสุขสวัสดิ์ศิรินยาคอยสิ จากสิงคโปร์ ศิรินยาคอยสิเอาพี่โอไปทีมไว้ FC จากสุราษฎร์ หอสุขสวัสดิ์ พิษณุ อยู่หน้าเทคนิค โลก เจ้าไปเบิ่งกันเอาเด้อ FC หลายๆท่านที่เขามานะครับผม อืม นี่ FC จากบางกระปิครับผมมือนี้ อ่าน นี้ ภาษาลาวได้ด้วยเก่งจังเลยอาจารย์ จากศรีราชาจากกรุงเทพค่ะอาจารย์จากขอนแก่น โอ้ จากพิจิตรจากขอนแก่นจากนครสวรรค์จากนนทบุรี นะครับ น้อง อ่าน ไต อ่า ตั น น เบิร์ น่า ดทุก รัก คนนะครับผม เป็นคนบุรีรัมย์แต่ว่ามาเฮ็ดงานอยู่พังงาเด้อ โอ้ครับผมสวัสดี พี่น้อง เอซี่เดชอุดม พระประแดงสมุทรสงครามโอ้โหมาหลายแห้งว่ะ มาหลาย FC มาหลายแห่งนะครับมื้อนี้ งวดนี้บ่ท่านได้เลขงวดนี้บ่ท่านได้ ใจเย็นๆนะครับผม งวด ใจ นี้ เย็นๆว่าท่านใดเลขนะครับผมพี่เป็นอัน FC ให้พวกเขาเพิ่นทุกคนอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะครับ งวดนี้บ่ เนาะ ท่านได้ จากสมุทรปราการแน่จากอุบลราชธานีแน่นะครับผม FC ทุก จา ค ก น และ นะครับผม ละน้อง นะจากน้องอ่า เสียงใหม่ จากน้องจ้า อย่าเว้าสวนกันหลายมันฟังบ่ฮู้ไปจักสิฟังผู้ใดเว้าว่าซั่น ครับ เดี๋ยวสิเว้าทีละคนเอา ว่าแต่ละคนครับ XC จากโคราชครับผมเนาะมื้อนี้ไอ้บริษัท MTP เพิ่นมาจากโคราชพุ่นเด้ครับพี่น้องเพิ่นมากับจัดบวกเพิ่นมา เนี่ยเพิ่น ทาง แน่ ร้ มา ข จาก นะครับ ในอยุธยา มาจากเยอรมนีนะครับผมยายโอมีนั่งเป็นแฟนโอเคครับผม FC จากอยุธยานะครับผม FC น้องไตตันนะครับผมโอ้สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ จากทางไหนแน่เนาะเอารายงานตัวมาเบิ่ง FC จากเชียงใหม่นะครับผม สุดาวันอาจารย์คนจังหวัดไหนคนศรีสะเกษเบิดเลยครับ FC สวีเดน คนศรีสะเกษคนบ้านเดียวกันกับแม่นกบ้านคุณงง FC คอย จากศรีเกต คอยสิเอายายโอนี่ไปทิมไว้บ้านแม่นกอยู่เพราะว่าแม่นกเราอยู่บ้านหลังบักใหญ่หนึง เยอร เรา มั มี นจ้าเยอรมันไทยเนาะ เรามีบ้านเดี๋ยวคอยสิบ่เว้าสวนกัน เรามีบ้าน2หลัง หลังหนึงน่ะบ่มีคนอยู่ให้เราอยู่ให้เดี๋ยวเอาไปปัวกันเอาเด้อพี่นกเด้อแม่นกเด้อ นะครับผมหาเก้ายายโอบอกแล้วครับงวดที่แล้วออกหาเก้า จาก บ้านนี้ ชัยนาท พี่น้อง สกอตแลนด์สี พี่น้อง ขร งวดนี้เจ้าใดตัวใดเลขกันเจ้าใดตัวใดพี่น้องเจ้าใดตัวใดงวดนี้คอยว่าคอยสิตามนะครับผมที่โพสต์ลงไปทะเบียนรถมื้อนี้นะ พี่แคทจากอุบลสวัสดีพี่แคทด้วย FC จาก101นำฝน นะครับ อาจารย์ฝากไว้นอนเดี๋ยวอันได้โอแล้วสิจอบออกจากห้องนะจ๊ะ พัทยาหาดจอมเทียนจ้าโอ้อยู่ไกลๆกันเนาะครับพี่น้อง ฮะ มาเลยครับผม FC จากสมุทรปราการเนาะ FC น้องไต้ตันน่ารักพลวัสันนะค เนี่ รั ย บผม เนี่ยพี่ต้น เบิ้งพี่โอแน่ค่ะเบิ้งอยู่ครับผมแต่เขาไปบ่ได้ครับพวกฮันนี่ FC อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับผมน้องไตตันนะฮะ เจ้าก็เห็นเราไล่ข่อยออกมาจากห้องอยู่ตัว ถูกไล่ออกครับพี่น้องพวกฮันถูกไล่ออก ไอ้แนวกิน นี่น้องเมียนี่น้องเมีย สุพลบอกว่าอยู่ขอนแก่นเด้อ นี่ไอเป็นน้องเขย พัทยานาเกลือ วาสนา สงกรารมาจากชัยภูมิห้องเพื่อนพี่โอศิลักษ์ออกจากห้อง เอ แล้ ฟ ว ซีจากชัยภูมิครับผม FC จากชัยภูมิเนาะ FC หนองจอก สวัสดีมุกดาหารนะครับผม นครปฐม FC จากน้อง เขาบอก ค่าย ที่เราพู ค ด รับ เรา ผม จะบอกสวนกับเจ้า นี่ เบาเขาเบานี่เขาฟังบ่หูเรื่อง เอ ไม่ ฟ เขา ซี ฟังไม่ จาก รู้เรื่อง บางแค่นะครับเอฟซีจากบางแค่นะครับได้บนหนึ่งมาสั่นได้บนหนึ่งคืออย่างน้อง ยายโอเป็นแนวใดตอนนี้ อยู่ในห้องเอาสื่อเขามากินว่าหันโมโห ครับ ไล่เปิด 350 ท่านนะครับผมขอบคุณหลาย ๆ นะครับ อยู่ ผม กรุงเทพเมตตาบอก เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมสีมีน้ำยากำจัดปลวกมาแจกพี่น้อง มาเจ็ดแน่ๆปีนี้บ้านไผ่ขอนแก่นครับ เดี๋ยวสีมีน้ำยากำจัดปลวกมาแจกพี่น้องนะครับ
ถ้าติดตามเบิ่งดีๆนะครับ ผม ไล่ เดี๋ยว หนีอาจารย์มาบ่ท่านบ่แม่นไล่อาจารย์ห ถื นี อไกลว่าหันพวกเจ้ามาบ่ท่านนะครับ ผมถือไกลว่าหัน ขอ นี่ คนละแช่ครับคันถึงยอดถึง 1,000 เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อืม FC อาจารย์ทั้งสองจากภูเก็ตแซบซ่าครับ ขอคนละ1แช่ขอคนละ1แช่ FC FC เป็นแช่ เค ให้ ยไปหอ เบิ่ง อาจารย์อยู่จ้าลู่ช่อนอยู่จ้าโอ ขอ เค คนละ1แช่ครับ อืม ขอคนละ1ไลค์1แช่ครับ จากกรุงเทพติดตามตลอดเลยวันเพน ถ้ามี FC เข้ามาครบถึง 1,000 เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ สมทวินบอกว่าได้ตัวใดน้องงวดนี้ว่าซั่น สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองจ้าครับ การฉลอง สสดีค บอกว่าคนสกลมาทำงานอยู่สระบุรี เอาเจ๊โอไปหาหมอปลาไหนผมติดต่อหมอปลาบ่ได้นะครับมื้อนี้วันพระครับพี่น้องมื้อนี้วันพ ต้อ ระ งให้หมอปลามาหาครับ ต้องให้หมอปลามาหา FC สกลนครระยองจ้า สุราษฎร์จ้ะอาจารย์ครับ วันนี้มาทันอาจารย์ไลฟ์สด สงสารอาจารย์ถึงวีโอไล่ออกจากของ ไปนั่งข้าวหนึงถึกไล่ออกจากห้องนะคบ อาจารย์ทั้งสองอยู่พัทยาช่วงไหน พญาไต่ครับพี่น้องพญาไต่เนาะสวัสดีจ้าทุกคนจากสวีเดนสวัสดีครับผม บูมบูมเยอะจากเยอรมันพัสสิตาจากนิวซีแลนด์แล้ววัดสีนอนหาวหนี้ไปสันแมนอยู่ เว้าถึงไอ้บืดหลายอะล่ะ ขอยบอกเจ้าแล้ว เครียด ขอยบอกเจ้าแล้วจันเม่นอย่าเว้าถึงพี่บืดหลายสลาเรามีความฝัน น้องสาวพี่ป้อจ้าคนที่ไปหาอาจารย์นั่นแหละจ้า แม่เจ้าคือหูจัก น้องสาวผมตัวนั้นไอ้กุ้ง อ๋อพี่กุ้งบอก แม่น แจรถอยู่ในห้อง น้องสาวพี่ป้อจ้าคนที่ไปหาอาจารย์ ธัญมาศครับ แมน แมนธัญมา น้องสาว เออ นั่นแหละครับ FC หลายตัวครับคุณ ส มา วั ดั ส งนำ ดีสวัสดี อยู่ น้อง นี่ กุ้ง นะครับผมเพจพ่องามทำไมคลิปน้องโอ ไม่ทำคลิปน้องโอเลยเหรอ เฮ็ด ทำครับผม ช่อนช่วงนี้เรา ทำ พี่ช่อนช่วงนี้เรายุ่ง เรายังเฮ็ดอยู่คือเก่าพี่ช่อนช่วงนี้เรายุ่งเราไปทำบุญ แมนเราไปทำบุญ อยู่สกลเนาะ อยู่ สกลนคร เมืองเลยครับผมไปเมืองเลย ครับผมไปเฮ็ดบุญอยู่เมืองเลยเนาะอย่าลืมเจ็ดมาครับผมเจ็ดออกลัง เป่าพี่โอในเด้อย่านเราหนี งวดนี้3มาแรงครับ0ดับครับ ศูนย์ดับสามมาแรงว่าสั่นนะมีคำนวณนะครับมีคำนวณให้แล้ว แมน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  หมอปลา แมนแมนแมนก จักไผสิปัวไผว่าซั่นโอ้ปัวหมอปลาอยู่ว่าซั่นสงสัยอยู่ครับ พี่น้องสงสัยว่า 3มาแรง0ดับอะอิตาลีครับฮัตตาลีพัดล อาม จารย์สู่ๆเด้ออาจารย์ตาลุโตนเนาะถึงไล่ออกจากห้องว่าซั่น เป็นบ้ามื้อนี้วันพระเพิ่นว่าแมนแมนวันพระแล้วสิเป็นจังซี่ FC GT นะครับผม ไป สร้อย เคาะ ก็ไผไผ ไปเคาะห้องไม้ กัน เบิ่ง นี่สร้อยก็ไผแต่ก็อยู่ไก่ข่อยแท้ ไปเคาะห้องไม้เบิ่งเพิ่นว่าไปเคาะที่หลัดระเบิดสิฟาดออกมาจากห้องแล้ว นอร์เวย์หนาวมาก โอ้คือสิหิมะตกเนาะนอร์เวย์ไป เพิ่น ฮ็ดวียก ซื้ออ้ายเราบ่ถึง ลำบก เราศูนย์ว่าหั่นยังว่าก็ยังว่าซื้อบืดบ่แม่นซื้อปืดแล้วว่าไปสินอนแล้วว่า ทั้งลาวบ่ถือเลยพุ่นน่ะศูนย์พุ่นน่ะแปลว่าบ่ถือหวยลาวที่ครับนี่ว่าซั่น บ่โหลดเลยนะ คนไม่ลดนะครับผม บ่ได้ไปเฮ็ดบุญกับพี่ช้อนครับ เพราะว่าติดสอนครับติดสอน สวัสดีรอบดึกครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีเนาะ ลวง ลวงทุกเรื่อง หลายกระจก ลวงทุกเรื่อง นะครับ สวัสดี FC ทุกคนแหละครับผม เอิ้นซื้อให้เราบ่ถือเตี้ยวหันเพนว่าพวงเพชรแม่นเอิ้นซื้อเพิ่นให้ปืดยังว่าซื้อบืดจังว่า คนซื้อบืดบ่เป็นซื้อปืดพี่น้องเฮ็ดจังไดได้นะครับ เอิ้นซื้อบ่ถือกระถือจมบาดจมกระถือไล่ออกนะครับผม คอมเมนต์นิ่งเลยอ๋อไททันไปใส่แล้วไททันพูดแล้วครับอยู่ข้างใน แม่นพี่โอไล่ออกจากห้องว่าหัน ถือไล่ออกจากห้องพี่น้อง แคนาดาก็หนาวมากๆจัดติดตามตลอดเลย ครับผมขอบคุณได้หลายครับผม ปืดเด้อปืดบืดบ่ไปใหม่บ่ไปใหม่ บ่ไปใหม่นะครับบ่ไปใหม่ บ่แม่นปอปลา บืด ย้อนว่างั้นข่อยเอิ้นว่าปอปลาตัวเราจะค่อยไล่ออก อ่านว่าปืดบ่ได้เลยครับผมอ่านว่าปืดบ่ได้เลยอ่านว่าบืดนะครับพี่น้อง บืด น้องไททันไปไหนครับ คิดถึงจังไว้บ่หันไปเบิ่งไหลรอบที่แล้วครับ ผมดื้อแห้งพี่น้องอาทิตย์30รวย บ่ รวย แม่น อา บ่ จา แม่ ร น ย์
ข่อยนั้น โอ้ยให้ได้ ปืน รวยๆอีหลีครับ ผมได้ใส่ขางวดรถสิใครอยู่ค บ่ รับ ไปใหม่บ่ไปใหม่บ่ไปใหม่ คือได้ยินเป็น อยู่คนกันทะล่มคืออาจารย์เติร์นนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้อยู่สวีเดน FC มาจากมันเตอร์ลาวเด้อมี อยู่คนกันถล่มอยู่บ้านไดเนาะครับ คนกันถล่มนี่ครับผม บืดนั่นอายเล่าเป็นอายเป็นผู้ชายแล้วว่าอายเล่าแต่ว่ามันมีคนอินบอกมาบอกผมว่าพี่โอนั่นมีอายอีหลีแต่ว่าอายเล่าน่ะตายแล้วอืม บ่ท่านไปเบิ่งย้อนหลังครับผมบ่ ไป ท่าน เบิ่ง ไป ย้ เบิ่ อง น ย้อน หลั ห ง ลัง ไปเบิ่งตอนเล่าไล่ข่อยออกจากห้องเด้อ ไปเบิ่งตอนถึกไล่ออกจากห้องนะครับ อืมมื้อนี้ตาเราขวางเดี๋ยววันพระ แมนมื้อนี้บ่เห็นพี่น้ำ สอนอยู่หม่องเดียวกันครับ อยู่อำเภอเดียวกันอยู่จังหวัดเดียวกันนํ พี่น้ำไอ้อาบน้ำนอนแหละครับพี่น้องคือสิเมื่อยมื้อเช้าพากันไปรับรถมาก็เลย เอามื้อนี้พี่ช่องก็ถูกไล่ออกจากห้องบ่โอ้ ไอ้บึดมัน อ๋ ไอ้ อ บึ ฟ้อ ด งพี่ช่อนโหลดเด้อว่าถูกไล่ออกจากห้องพี่ช่อนก็สิหัวเราะ ใช่แหละเพิ่นสปปลาวเพิ่นว่าเบิ่งจากอีหยังก็หันอ่านบ่ทันนะครับ FC จากเพชรบุรี เพชรบุรี นะครับ อ๋อไอ้วิภาวีเพิ่นบอกว่าอยู่ในการถล่มเลย อ๋ออยู่ในกันถล่มอยู่บ้านโคกสะอาดบ่ครับผม มื้อนี้ถูกไล่ออกทุกคนตั้งแต่พี่ช่อนแล้วเอามื้อนี้พี่ช่อนแล้วก็ถูกไล่ออกจากห้องพุ่น พี่ช่อนก็ถือไล่บ่พี่น้อง แต่ว่าผู้อื่นเคาะประตูแล้วบ่เปิดไท FC จากอุบลประภัย ไต้ตันเคาะผู้เดียวเปิดเสย ไต้ตันเคาะเปิดเสย เอาใจยากมื้อนี้วันพาตาขวงยังว่าเว้าผิดตับแน่นิดเดียวเครียด เครียดว่าสั่นเนาะเอาสิพี่น้อง ผมมีเรื่องที่เว่าให้ฟังนะครับรอบหน้าเดี๋ยวสิเอาน้ำยากำจัดปลวกมาแจกให้พี่น้องเงื่อนไผมีปลวกขาปลวกนะครับผมขาปลวกขาโมดขาหมูขาแมลงสาบ บอกเลข นะ แน่ ครับผมได้แนวนี้มากอะเดี๋ยวผมให้เบิ่งว่าเพิ่นเป็นไผมาจากไสนะครับพี่น้องเพิ่นเป็นไผมาจากไสแล้วก็สิเดี๋ยวสิให้เพิ่นอธิบายให้ฟังว่าวิธีการกำจัดปลวกนี่มันดีแบบใดนะครับมันซอยภาวะจังใดครับผมน้ำยาเหม็นบ่เหม็นเนาะเดี๋ยวผมจะให้เพิ่นอธิบายให้ฟังยับเข้ามาใกล้นะพี่ป้อ พี่โอตับเดียว เนาะเดี๋ยวหันออกจากหลอดไฟแน่ เดี๋ยวน อน เป็นทางการก่อนจะค่อยสิเว้าให้ฟัง เดี๋ยวให้เป็นทางการก่อนค่อยสิเว้าให้ฟังเดี๋ยวบังหลอด ส ไฟ วัสดีครับ อยู่คุมน้องบอลไก่ครับโคก ส สะอา วัสดีครับพี่น้องได้ยินบ่ครับเสียงดังบ่ครับเสี จั ย ด งดัง เกิด ฟังชัดบ่ ไอ้ไฟมันตัวนั้น คอยบัง ได้อยู่บ่ แล้วกลมนะเอาจักหน่อย ครับกับมื้อนี้กับเป็น FC เพิ่นน่ะเนาะครับ บอกแค่หลา ไม่เยี่ยมนะครับ แต่ ไม่ เขา เยี่ยม มาเยี่ยมนะครับเขามาเยี่ยมยามเพิ่นนะครับ ผมก็เป็นลูกค้าเพิ่นนะครับใส่บริการกล้องวงจรปิดอยู่สำนักงานครับ พอดีจะมาเปิดสำนักงานอยู่ที่พัทยาครับก็เลยถือโอกาสแวะเขามาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นครับ เดี๋ยวอันถาฟังอ้ายเพิ่นเว้าก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยสิไปจอบเบิ่งเยอะโอเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้เบิ่ง นะครับก็เลยถือโอกาสเขามาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นกับพี่น้องก็ขออนุญาตสวัสดี FC ของอาจารย์เพิ่นนะครับ สุภูสุคนนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะมาฝากไว้นะครับ เป็นบริษัทกำจัดปลวกครับรับจ้างขาครับพี่น้องบ้านผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องปลวกนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องปลวกก็สนใจสอบถามได้ครับ เบอร์086ครับ019 8283ครับ นี่มือสังหารพี่น้องมือสังหาร 086 019 8283นะครับหรือว่าเขาไปใน Google พิมพ์คำมิตรภาพกำจัดปลวกนะครับ พิมพ์แค่ MTP ที่ซื้อกับพ่อเลยพี่น้อง ครับก็เห็นครับผมก็จะมีรายละเอียดให้ จ้า ให้พี่น้องได้ติด ส ตามเบิ่ บาง ย ครับ ดีล่ะจ้าโอ้สบายดีครับผมจากสันทปปลาวนะครับผม ครับ ได้ยินจ้าครับผมลูกชายก็เรียนอักษรนาเกลือค่ะอ๋อผมก็สอนอยู่อักษรเทพประสิทธิ์นี่แหละครับผมทันอยู่ได้ เสียงดังฟังชัดเนาะ ไปหนะครับผมเสียงดังฟังชัดเนาะ ก็แวะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเล่น เดี๋ยว มา แป๊ เยี่ บ ยม นึง ยามเพิ่นครับ นะครับ อันนี้มื้อนี้เพิ่นมาหาเพิ่นครับเพิ่นซื้อก้อยมาสู่กินแซ่บๆครับพี่น้องมากินลาบกินก้อยครับตำบักหงเบิ่งอันอาจารย์เติร์ดเรากินเป็นแต่แซ่บครับพี่น้องบ่เหลือหยังเลยครับ บ่เหลือมันนี่ ครับ หิวเข่าวแห้งนะครับผม พูดจักผู้ใดรักกินกับปูเรายังวะ กระปูเหลือแต่กระด้อง เหลือแต่กระดองว่าซั่น พี่โอแล้วปิดไฟมิดซีรีเลยวันนี้ ส ก็ วัสดีครับผมเนาะ
ปิดไฟเบิดทุกดวง ปกติสินอนบ่ปิดไฟเด้ เขามาเบิ่งครับ เห็นแฟนครับเพิ่นหลายก็ดีใจนํครับก็เขามาติดตามครับเขามาเบิ่งครับจะดูแลกันเนาะครับพี่น้องคนบ้านเดียวกัน มวยครับ ก็เห็นมี FC มากันหลายหม่องหลายบอลนะครับ เมตตา ทั่วไทยนะครับต่างทั้งมีทั้งต่างประเทศก็มีเนาะพี่น้องทั้งสปปลาวก็มีเนาะ ฝรั่งไปใส่ สบายดีเด้อครับสบายดีพี่น้ ฝรั่งหนี้ออกจากห้องไปแล้วครับ ทั้งสปปลาว เว้าเรื่องฝรั่งให้ฟังแน่ฝรั่งไปใส่ อยู่ทางสวีเดนก็มีเห็นเพิ่นหมดนี่โอ้ย โอ้พี่ แฟน กุ้ง คลับหลายครับ พี่กุ้งไอ้น้องสาวเจ้าบอกว่าเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้นะคะ การกำจัดปลวก เออนะทักมาที่เพจเลยครับพี่กุ้งก็ทักมาที่เพจเลยเดี๋ยวผมสิแคป จากทางเบล ส่งมาให้ เยี นะ ย ครับ ม ผม ฝากแชร์เพิ่นเลยครับ โอ้ยหน้าเจ้ากำลังท่านในครั้งแรกจากอเมริกาเจ้าบ่เห็นยายโอไล่ข่อยออกจากห้องของหัน เดี๋ยวเสียมาฝากแชร์กับเพจเพิ่นนะครับพี่น้องรายละเอียดกะย่านพี่น้องรำคาญเนาะ ป้าน้อยบอกว่าสบาย อันนี้ก็เป็นช่วงรีแลกซ์ครับช่วงรีแลกซ์ สบายๆเนาะ สบายครับ แต่ว่าถือไล่ออกจากห้องบ่หันบ่สบายเด้อพี่น้อง สิถามหยังถามเลย ถามหยังถามเลยสิเว้าให้ฟัง ถามมาสิว่าให้ฟังอยากฮู้หยังเว้าฟังมา อืม ถามเพิ่นโลดครับ ผมเห็นแต่เพิ่นแตกออกมาเพิ่นหั่งผึ่งพี่น้องเลย ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วปกตินอนบ่เคยปิดไฟจักเทื่อมื้อนี้ปิดเบิดทุกดวง จุดแต่เทียน บ่รับแขกว่านะ บ่รับแขกเด้มื้อนี้บ่รับแขกเด้เป็นดาราเนาะอยาก ดังอ รู้ ยู่ ว่า เนาะ ฝรั่งไปใส่บอกแน่ค่ะ พี่ช่อนเว้าหลายจนหัวหลายว่าซั่น จักหอดใส่แล้วบ่ทันได้โทรถามอยู่ ท่านได้โทรถามมันอยู่ฮอดไสแล้วเงินโอนเงินโอ้รถก็เสียงดังแฮงในซอยก็เด้แน่ จักเราสิได้ไปผาป่าบ่ยังว่าผิว เพิ่นขี่กันว่าเป็นถนนมิตรภาพ ว่าเป็นถนนสุขุมวิทพี่น้องเลย ข่อยย่าน ซอยเป็นตะ ข่อย ยาน ย่านบ่จำศีลข่อยย่านมันพาเสียไปอีก อยู่ในซอยน่ะแล่น2ล้อครับผม แต่ออกจากซอยไปแล่นล้อเดียวครับผม เสื้อผมนี่เพิ่นยกล้อมันจะสุดซอยครับ จักเพิ่นย่านไปซ่องเพิ่นติว่าจักแม่นกจักจังได จังว่าที่ แต่ว่าปกติเราบ่เคยปิดไฟนอนเด้เราสิเปิดไว้ตลอด ถ้าไปทางไหนพี่น้องก็ทักทายกันได้นะครับเด้อทักทายกันได้ผมคนบ่องค์ครับผมนี่จันเตอร์จันเหม็นคนบ่องค์นะครับ ของขึ้นยังว่ามื้อนี้ยังว่าของขึ้นวันพระ ถามบ่ได้ครับเพิ่นบ่ยิงครับพี่น้อง บ่ยิงค เห็ รั น บ อยู่ บ่ ไส ยิง ก็ถามเนาะครับ เห็นนิสัยก็ถามได้คน มื้อนี้ คน เยอะ บ่ยิง สิร้อย ครับผมคนบ่ยิง มื้อนี้ยายโอสิร้อยหนีไป คุยได้ถามได้สุดเรื่องครับ เป็นแต่ยืมเงินครับ ยืมเงินกับเบิดสุคนนั่นล่ะอยู่นี่สิยืมเบิดสุคนอยู่ เป็ นี่ นแต่ยืมเงินครับ เนาะ สังดารา บ่มี ยัง ให้ ว่า ยืมพอนะ อาจารย์ทั้ วั ง น สอ พระ ง เราปิดไฟ แฟนอา จำศี จาร ล ย์เติร์ดเป็นคนดีแฮงดูแล มื้อ โอ้ นี้มื้อนี้อีไต่บ่มาอีไต่บ่มา นะครับก็ดูแลซอยกันครับพี่น้อง อ๋ ดู อ แลซอยกัน ทำไมฝรั่งทะเลาะกับอาจารย์ ให้น้งมีหน้ที่ คะ ในสังคมเพื่อนกับตะเฮานี่แหละค เพิ่น รับ ถามว่าเป็นหยังฝรั่งคือทะเลาะกับอาจารย์ เล่าซิตี้ผมครับ ผู้เฒ่าก็เลยมาเพิ่นก็เลยเอาตำรวจมานำเล่าสิต่อยผมเล่าสิศกผมก็เลยว่าเราก็เลยเอาตำรวจมานำเพิ่นก็เลยให้เงิน 3,000 ไปอยู่หม่องใหม่ซะ น้อง นะครับ แก้ ผ ว มตอนแรกหมู่เพิ่นโอนเงินมา5,000นี่คือแถลงข่าวก่อนเนาะแถลงข่าวก่อนโอนเงินมาให้5,000ที่นี่ ผมน่ะซื้อกับข้าวให้กินคู่มื้อซื้อกับข้าวให้กินคู่มื้อเพิ่นก็เลยว่าเงิน5,000นี่สิเก็บไว้ให้ซื้อกับข้าวกินบ่ต้องไปกินเหล้าบ่ต้องไปอันนั้นอันนี้คือแบบบ่ต้องไปซื้อยาก็ซื้อให้กิน คือจริงๆแล้วอ่ะ อยากได้ ผมก็ บุญบ่ล่ะแม่นก จ่ายค่ากับเขาวจ่ายค่านั่นอันนี้ไปก็เกือบ 7-8,000หมดแล้วครับผมทั้งค่ายาเราก็กินคู่มือครับผมยาเรากินคู่มือเรากินยาธรรมดอนมือละ30 เม็ดครับมือละ30 เม็ดธรรมดอนยาธรรมดอนนี่เป็นยาแก้ปวดครับผมยาแก้ปวดชนิดรุนแรง30 เม็ดต่อวันนะครับ โอ้เป็น กิน แต่ กับน้ำโคก ตับไตเราแท้ กินกับน้ำโคกเพราะเสร็จแล้วนะครับผมซื้อมาให้บ่พอใจนะครับผมอยากกินเหล้าการที่เขามาตีผมนะครับผมเขามาตีผมก็เลยว่าno touch no touch no touch เล่าสิมาแตะต้องสิมาแตะเนี่ยต้องโตผมก็ว่า no not touch not touch แล้วก็ออกไปที่นี่ เขา ก็ เลย เลย มา ให้ตาแป่น
ตาแป่นคือพ่อเฒ่า เจ้า เจ้าของหอนะครับผมแม่เฒ่าเจ้าของหอเนาะตาแป่นเพิ่นเจ้าของหอแม่เฒ่าแล้วเป็นเจ้าของหอเนาะแล้วก็เขามาแล้วก็มาพร้อมกับตำรวจแล้วก็เอาเงินให้3,000ก็ปล่อยไปนะครับพี่น้องเมื่อสั่นก็ผมก็ต้องหากับข้าวให้กินคู่มือคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องจังได๋ก็ตกลงตามยถากรรมนั่นล่ะนะครับในเมื่อเขามาอยู่ในหอแล้วมาอยู่ในห้องแล้วเฮาอยู่นํกันได้เฮาก็อยู่ได้แต่คันอยู่นํกันบ่ได้นะครับผมก็สิมาขามาตีกันแบบนี้มันก็อยู่นํกันบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะบ่คิดว่าเขาสิมาแสวงได้กับเฮาตอนใดเฮาบ่ฮู้นะครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าเฮานอนหลับๆตื่นๆอยู่ถือมีดมาแทงเฮานี่สิอยู่ได้เขาสิอยู่ได้หรือเขาสิอยู่บ่ได้นะครับผม ออกไปแล้ว ครับผมออกไปแล้วครับพี่น้องออกไปแล้วเนาะให้เก็บ ออกไปได้ กระเป๋าเสื้อผ้าเก็บไป 2 มื้อละ 2 มื้อครับพี่น้อง2 มื้อแล้ว เดี๋ยว นาะ ถ้าเบิ่งมื้อที่3เงินเบิดคือสิกลับมา ถ้าเงินเบิดผมคิดว่าคือสิกลับมาถ้ากลับมาก็ผมอาจจะต้องแจ้งตำรวจนะต้องขออภัยหลายๆนะครับผมขออภัยหลายๆที่ใจร้ายใจดำ บ นะครั ริ บผม ษัทมิตรภาพเซอร์วิสจำกัดรับประกันจำกัดตรวจทุกชนิด เดี๋ยวปักหมุดให้เลยครับผม นำโรค นี่ปักหมุดให้เลยนะครับผม ได้ที่ชุมชน ปักหมุดให้เลยพี่น้อง สปอนเซอร์ วันนี้มันมาเป็นสปอนเซอร์หลักปักหมุดให้เลยเนาะ ยั่วนี่ยุโคราชไอ้กุ้ง โคราชขอนแก่นครับ ครับกระทัก วัดยาน ทักน้องกุ้งไม่ได้เลยก็ได้นะครับผมมิตรภาพนะ เพราะปกติแกอยู่ครับป่านหรือพักรอดเฉยๆครับพักรอดครับ ต้องซื้อแล้วอยู่พัทยา แม่นครับ เพราะว่ากินโคกก่อนเดี๋ยวมัน หมูแกเพื่อนแกว่าอาจารย์ดีขนาดนี้ยังบ่ดีก็แสดงว่าเจ้าคุยกับอาจารย์ แล้วอันหมูเล่าอันนี้ติดต่อเล่าได้บ่คอยก็อยากฮู้คือกันว่าหมูเล่าติดต่อเล่าได้บ่ตอนนี้ ตอนนี้หมู่เพิ่นติดต่อกันได้บ่ล่ะครับผมก็สงสารอยู่ครับผมก็เป็นห่วงอยู่บ่แม่นว่าปล่อยไปแล้วปล่อยปละละเลยนะครับผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์นำหาอยู่ครับแต่ว่า บ่พอ บ่ทันพ่อครับบ่ทันพ่ออยู่เนาะ เพิ่นฝ่าวหลายปานใดเด้อพี่น้องตำรวจมาคือสิย่านตำรวจ เอาเสื้อผ้าเปียกๆที่ซักอยู่ในอันนี้ ในเครื่องซักผ้า ใน ซัก เครื่ บ่ทันแล้ว ซัก ใส่ บ่ กระ ทันแล้ว เป๋า ยัดใส่กระเป๋าไปทั้งเปียกๆ ไปเปียกๆเลยนะครับจักไปตากวันไหนบ่ฮู้คือกันผมก็ไปนำหาอยู่ผมคิดว่าผู้นี้คือสิบ่นอนในอพาร์ตเมนต์หรือโรงแรมหรอกครับคิด แต่ ว่า ว่าเอาเงินให้ติดตัวไปนั่น 3,000 เงินหมู่เพิ่นส่งมาให้ ก็ให้ติดโตไป 3,000นะครับ เบิดเดี๋ยวก็มา แต่เบิดผมว่าลบมาแท้แน่นอนนะครับผมใช่โอ้ยปรึกษาหมอปลาวสันค่ะอาจารย์ โอ้ยมันหมอปลาว่างเขาว่าผู้ใดเนาะสิปัวผู้ใดเนาะคือเพิ่นว่าบ่หันโอ้ยเสียงรถดังแห้งพี่น้อง เราบ่เปิดไฟหรอกเราอยากเปลืองไฟพี่โอเราจุดเทียนวันพระ ก็สวดมนต์อยู่ก็จุดเทียนน่ะ เบิ่งแต่ตามื้อนี้เห็นแต่แววตาเราแววตาขึงแววตาขวงเราบ่ค่อยอารมณ์บ่ดี ตาเหลือโตนเพิ่นอยู่เนาะกันเหลือโตนครับผมกับเวนคนใจดำปานนั้นเนาะเวนว่าสิปล่อยไปนอนข้างถนนขนาดนั้นนะครับผมแต่บางครั้งเฮาก็จำเป็นต้องเฮ็ดเพราะว่าการที่เฮาเฮ็ดไปน่ะมันอาจจะเป็นผลดีต่อครอบครัวเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิถือมีดเข้ามาแทงแฟนผมยามใดก็ได้แม่นบ่ครับลูกผมก็น้อยๆนะครับ เราเป็นกบจำศีลบ่ ลูกผมก็น้อยๆบ่ฮู้ว่าฝรั่งมันสิย่างเข้ามาตอนใดนะครับพี่น้องนี่ครับผมบริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัดเพิ่นมานั่งนำมื้อนี้นะครับผม เทียนเรามีเบิดทุกหม้อง ผมซื้อ ในห้อง กินนะครับ เทียน ผมจะเริ่มแนะนำตัวซื้อคมกิจครับคมกิจพันงามครับพี่น้อง เบิ่งกันไป ปรึกษาหลายๆอย่างครับ อย่าไปบอกคนได้ว่าเป็นสสสอบตก ลงสมัครสสแล้วบ่ได้น้ำเขาว่าซั่นตัวนี้เป็นสัจธรรมของโลกนะครับผมคนดีไม่มีที่ยืน ค่อยเป็นไปครับ ค่อยๆเป็น ถ้า ค่อย มี ๆไป ปัญหาเรื่องปัญหาทางด้านกฎหมายก็ปรึกษาได้ครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ยายโอบ่เห็นสูบยาเนาะ บ่สูบยาบ่สูบได้บ่นี่ มื้อนี้บ่สูบยา อืม
ยุ่งหลายเด้ มื้อนี้เราบ่สูบยา แต่ว่า ยุ่งหลายแห้ง ยุ่งหลายดีครับ กดไหลมันขึ้นมาดิ วันนี้เขาเอาโทรศัพท์ โอ้ ผู้ห ก ญิ ด ง ไหล4 คน โทรหาเพื่อนเขาตั้ง35คนค่ะ เปลี่ยนโทรศัพท์ผู้หญิงโทรตั้ง35คนป๊าดแล้วเราอยู่ไสตอนนี้ไอ้ลุงทิพย์เราอยู่ไสแสดงว่าผู้หญิงบ่ฮู้มั้งว่าเราเป็นคนจังซี่ แปลว่าผู้หญิงบ่ฮู้ดีนี่ว่าเราเป็นคนจังซี่ผู้หญิงก็อยาก แต่ฟังบอกกับเป็นตาย่านครับพี่น้องเพราะว่า แม่น เฮาก็ต้องคำนึงการที่จะซอยคนนะครับก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของครอบครัวเจ้าของตัวเฮานํเนาะพี่น้อง แม่น ก็ต้องเข้าใจคือบางทีแบบการที่เป็นคนดีก็ดีร้ายกับบ่ดีครับ เป็นพิษต่อเจ้าของพร้อมนะนี่หลายก็เป็นพิ อา ษ จ ต่ จะ อเจ้า มี ข ผ อง ลต่อผลกระทบต่อครอบครัวกับเจ้าของ เพราะว่าทุกอย่างมันถ้าเกิดมันผิดพลาดอหยังเกิดขึ้นนอกเหนือความคาดหมายเฮาบ่สามารถที่จะแก้ไขได้ครับ แม่ ถ้าน เกิดเฮาป้องกันได้เฮาก็ต้องป้องกันนะครับ เราบ่อันนี้ ในส่วนตรงนี้ครับ จุดเทียนไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับคือเฮาคิดดีทำดี พี่เม็ดยังไปเบิ่งแล้วเทียนดับแล้วพี่น้องเพิ่นดับไฟแล้ว คิดดีทำดีครับ แต่บางเทื่อเขาเจ้าก็คิดหยังเขาบ่รู้ครับบางทีคนเฮาเนาะพี่น้องรู้หน้าบ่รู้ใจครับแต่ผมก็ยอมรับเพิ่นนะครับอาจารย์เติร์ดเพิ่นก็มีจิตใจอันดีงามเนาะที่ให้ความดูแลช่วยเหลือนะครับ เป็นเจ้าวันเป็น เพื่อนมนุษย์มีลมหายใจ เพื่อน เข้ามานี่ โลก เนาะ นะครับ ที่บ่ได้รู้จักกันมาก่อนครับ แต่ก็มีน้ำใจอยากจะดูแลแบ่งปันช่วยเหลือนะครับ ที่พ่อได้ โอเค ให้พิ่นได้พึ่งผ้าอาศัยจังซี่นะครับ ขอนอนก่อนอาจารย์ กุดไนท์กุดไนท์สุดาวัน ครับผม นะครับ พุดในครับ มาบ่ท่านตอนข่อยถูกไล่ออกจากห้อง ดีร้ายครับดี มา ร้าย บ่ท่านตอนถูกไล่ออกจากห้องว่าหันเจ้าไปดูคลิปย้อนหลังเด้อ ตาเรา คลิปย้อนหลังก็ถึงไล่ออกจากของของหันนี่ ยายโอมื้อนี้วันพระตาขวงแล้วก็อารมณ์บ่ดีไผเว้านํก็อารมณ์บ่ดีไล่ข่อยออกจากห้องว่าหันน่ะ จันเหม็นถึงไล่ออกจากของพี่น้องของหันนี่ว่าผู้สาวแบกน้ำก็ถึงรถที่ แม่นฝรั่งเป็นโรคประสาทท้ายสุดตำรวจ ของเบอร์11 หญิงโทรหาบอกให้เพื่อนเขาส่งเงินให้เพื่อนต่อวีซ่าแต่เพื่อนเขาบอกว่าเขาเลิกส่งให้แล้วจับตัวส่งสถานทูตค่ะช่วยค่ะวันนี้เพื่อนเขาปวดหัวมาก เพราะมีผู้หญิง สงสัยเงินเหมิด ฝันดีครับพี่น้องนอนรับฝันดีครับ สงสัยเงินเหมิดสงสัยเงินเหมิดผม สง ว่า สัยเงินเบิดแล้วพี่น้อง ขอนอนก่อนจ้าเพิ่นว่าผู้ใด FC เพิ่น FC เดี๋ยว พั สิ กผ่อน เบิ่งย้อ นะ น ครับ หลัง เด้อ เพิ่นว่า แสดงว่าเอาเบอร์ แสดงว่าเอาเบอร์ แสดงว่าเอาเบอร์ตำรวจโทรไป หรือเปล่าถ้าว่าโทรผู้หญิง นาทีเด้อบอกว่านี่เขาต้องเบิ่งไล่สดมา51นาที 51นาทีครับ ตอนนี้ถ้าเราไล่มา51นาที ได้เต็มที่ได้4ชั่วโมงจังสิ 4ชั่วโมง เดี๋ยวเรา หนึ่งไล่4ชั่วโมงครับ ข่อยย่านเราหลอยหนีอยู่นี่ข่อยว่าเดึกดื่นๆนี่สินะวันพระเราเฮงมากหลอยหนี ร้อยนี้ก็ไปบ่ได้หรอกพี่น้อง เงิน70 บาทว่าหันไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้ว คลิปตอนไล่ออกหาบ่เจอ มันอยู่ต้นคลิปตัวนี้ล่ะ อยู่ในไล่สดตอนแรกเลยเพิ่นไล่ข่อยออกจาก หาไปเบิ่งในต้นคลิปเนอะพี่น้องถือไล่ออกว่าซั่นก็ไปเบิ่งใน YouTube Channel ของน้องไตตันนะครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาลง YouTube ไปให้เบิ่งนะครับผมช่วงถือไล่ออกนะครับผม โอ้แสดงว่ายังวนเวียนอยู่นี่แล้วก็ไอ้ตำรวจสิส่งมันกลับประเทศเยอรมันบ่ล่ะ บ่วีซ่าบ่เบิดมันสิถือไล่ออกจะว่า ต้องวีซ่าเบิดก่อน ก็ไอ้นี่เด้ไอ้ลุงที่เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำรวจ เจ้าจะพักดันกลับบ่นะ ตำรวจ อืม ตำรวจ ต้ ผู้ อง ห เบิ่ ญิ ง ง วีซ่าก่อนนะครับผมถ้า การ วีซ่าบ่เบิดก็พักดันออกบ่ได้เด้พี่น้อง นี่ลุงที่เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำรวจผู้หญิงนั่นโทรหาหมู่ของไอ้บักฝรั่งแล้วบอกว่า โอ้ย วีซ่าเบิด หลายโพด แล้วบอกว่าวีซ่าเบิด คือเดี๋ยวมันอยู่น้ำกันอยู่กับผู้ใดล่ะ โอ้ตอนนี้ปล่อยไปอยู่ข้างนอกแล้วว่าซั่นครอบครัวเฮาบ่มีหยังนะต้องนั่งบังหลอดไฟเลยทั้งเบิดนี่ แมนไปเบิ่งย้อนหลังเราไล่ข่อยออกจากห้อง เบิ่งย้อนหลังพุ่นล่ะ วาสนาบอกว่าไปก่อนเด้อโอเคบ๊ายบาย ยอดได้ลดลงเหลือ290 อืม เป็นก็ง่วงนอนแล้วเนาะสิเที่ยงคืนแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วเนาะ เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งย้อนหลังครับหนู ได้ คุณกลับไปเบิ่งย้อนหลังเด้อ เดี๋ยวสิเปิดช่องติดตามช่อง Channel ไว้ให้นะครับผมจะเอาลง YouTube ไปให้เบิ่งนํครับไม่ค่อยเบิ่งง่ายได้เบิ่งหลายรอบนํครับผม ไปเบิ่งในพ่องามก็ได้เดี๋ยวจะเอาไปไว้ในพ่องาม อืม
แช่ไว้ของพี่คมกิจน้ำก็มีครับผมที่ปักหมุดไว้นะครับบริษัทมิตรภาพ เจบอกว่านอนก่อนเด้ออ๋อเหรอเพื่อนเขาก็ไม่ช่วยแล้วใช่ไหมลุงที่บอกว่าหมูกับบซอยแล้วตอน อื นี้ มแป้วโทรหาหมูกับบซอยแล้วนะครับผม คอยอยู่สวิตมีเวลาเบิ่งพวกเจ้าหลาย แม่นแล้วบ้านเจ้ากำลังแจ้งบ้านข่อยมืดแล้ว สวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้ของเพิ่นประมาณ6 โมงครับ นั่นแล้วยังแจ้ง 6 โมง อ แร ยู่ งครับ6 โมงแรง จักสิปวงบ่ปวงผมว่า ประมาณ6 ชั่วโมง แสดงว่ายายโอปวงมือ ช่วงหน้า นี้ หนาวนี่ต่างกันหาชั่วโมงมั้ง อืม ช่วงนี้เวลาเพิ่นสายกว่าเฮาห เดี๋ยวเขาไปซับให้จ้า แสดงว่ายายโอปวงมือนี้อ๋อพี่ช่อนอดเราบอกเอาคือหอดไว้แท้ ฮอดแล้ว หอดแล้วหอดนครสวรรค์มื้อนี้ อืมเราไปนอนอยู่หุ่นก่อนแม่นบ่ อยู่ติดทะเลบ่คะคือเสียงดัง อยู่ไกล เสียงคลื่น แต่นี่ครับผม เดี๋ยวสิพาอ้ายแล้วไปอันเดินเล่นทะเลอันไต่ต้นอิหยังก็ไต่ต้นบักพร้าว มีหยังเนาะต้นมะพร้าวถ้าไปปิดมะพร้าว เราอยากไปเห็นเราอยากไปเบิ่งต้นบักพร้าวพัทยาแล้วว่าบ่เคยเห็น อ๋อจังหวัดเลยนะครับผมไปผาป่าจังหวัดเลยบ้านหยังก็ผมก็ลืมเหมือนกันนะครับผมบ้าน บ่ได้ไปครับ ติดสอนติด ไป เพราะว่าอาที่นี่เด็กหน่อยสอบ เด็กหน่อยวันอาทิตย์สอบ FC อาจารย์จากสปปลาวนะครับผม YouTube ชื่ออิหยัง สวีเดนเพิ่ง YouTube 4 เดี๋ยวจะเอาลิงก์ 5 ไว้ให้ครับพี่น้อง พองาม เอามาเบิ่งอีก พองาม รอบหนึง พ่องาม เพราะว่าเพิ่นถาม YouTube ชื่อหยัง YouTube น่ะเดี๋ยวจะเอาลิงก์กดไว้ให้นะครับไททันฟิล์มครับผมน้องไททันฟิล์มครับพี่น้องChannel เป็นซื้อน้องไททันฟิล์มเนาะเฮ็ดเป็นซื้อลูกไว้บางเทีมันใหญ่ขึ้นมาอาจจะเฮ็ด YouTube ต่อจากพ่อเนี่ เบ ย นจวันบอกว่าห่างกัน 6 ชั่วโมง YouTube ชื่ออะไร ใช่ค่ะเพื่อนเขาไม่ช่วยแล้ว เพื่อนเขาไม่ช่วยแล้ว มาเขาก็จะ ไปเบิ่งในคลิป มาเขาก็ หลายๆคลิปนะครับ ผม จะมา ฝากลิงก์ไว้เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ให้อีกครับผม อ๋อโมเขาสิมาอุบลบ่โมเขาสิไปหาเจ้าอยู่อุบลบ่ทางยุโรปช้ากว่าเมืองไทย 6 ชั่วโมง ไปนั่หา รู้เหรอ อันเขาบอกว่าไอ้พี่ป้อบ่ ครับ พี่ป้อสิไปนั่หาพี่โอให้สิไปนั่หาไอ้บืดให้พี่โอบ่อยู่ไอ้ใต้ต้นมะพร้าวเลี้ยงอยู่แถวต้นมะพร้าวริมทะเลว่าซั่นเราอยากเห็นบักต้นมะพร้าวพัทยาสิเป็นแบบใดคือบ้านนะเฮาบ่ เดี๋ยวเที่ยงคืนปิดไหลพอละจักหน่อยอีก อัน 4 นาที ผมก็อยู่ขอนแก่นแหละครับเที่ยวไปเที่ยวมาแหละครับเดินมาเห็นบอกว่าบ้านพี่โอเพิ่นอยู่ขอนแก่นบ่ครับพี่น้องผมก็บ่รู้ แมนอยู่ บ่รู้ว่าอยู่บ้านหยัง อยู่จอดไปเบิ่งในพ่องามสิมี ไปเอาพวกของได้พ่อแม่ลาวไปเบิ่งพ่อแม่ลาวก็ไปตรงนั้นก็ยุบต้อมหัวทั้งหมด ไปเที่ยวเส้นดำแห้งมาก นิตยาบอกว่าไปแล้วเด้อไปน้ำหาไอ้บืนให้พี่โอก่อนว่าซั่น เรื่องเหตุ ข่อยว่านอนฟังถ้าเฮาอยู่ข้างๆห้องนี่ล่ะข่อยว่าท่านนอนท่านหลับดอก แล้วปิดห้องนอน พ่อ เนาะ แม่เพิ่นยังอยู่เบิดบ่ครับ พอบ่ย่างแต่ว่าแม่นั่นย่าง แม่นยัง อยู่ในเมืองขอนแก่นหรือว่าอยู่ อยู่ อำ บ้าน เภอ ไหน ใด ครับมันนี่เบิ่งเสีย เพิ่นอยู่บ้านไหนก็ไผหูเนี่ย เปิด YouTube มา เล่าออกรายการคนอยู่เลย แม่นบ่ แม่น บ่แม่เดี๋ยวโอ้ ใช่ค่ะอาจาร จอด ย์ แล้วนี่ ผู้ใดกดติดตามแล้วก็สิเห็นอยู่ครับในช่อง YouTube นะครับผมจังซี่เดี๋ยวปักหมุดให้ช่อง YouTube แป๊บหนึงท่านพี่น้อง เวลาเพิ่นบ่าวเพิ่นจะแต่งตัว ช่อง YouTube Channel น้องไตตันนะครับผม อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นคนเฮ็ดคลิปเดี๋ยว มีคนเขามากดติดตามอยู่500กว่าคนเนาะฝากติดตามนำนะครับพี่น้องมื้ออื่นตอน2 โมง4มีคนมาเบิ่งย้ายโออีกว่าสิไปผาป่าบ่ อ๋อ มื้อนี้ครับมื้อนี้วันมื้ออื่นครับผม แต่ง เด็ แบ ก บ โตขึ้นแล้วก็บ่ได้กีฬาได้ล่ะ นี่แล้วแต่งจังซี่แล้วก็ย่างเก็บกระดาษย่าง ก็ฝากติดตามนะครับผม
อังกฤษค่ะอาจารย์ชอบดูอาจารย์ค่ะ โอ้ยข่อยก็มักเบิ่งพวกเจ้าที่คอมเมนต์มานี่แหละครับผมอยู่น้ำพองโอ้ยโอ้อยู่น้ำพองอยู่น้ำพอง พวกไก่ครับพวกไก่จากขอนแก่นครับ นั่นแหละ 30-40กิโลครับพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสที่ได้ไปครับผม 40กิโลครับหลวงพ่อง แล้วท่านที่ได้ไปพี่น้อง จาก เพ จาก ราะว่า ขอน จะได้ แก่น ไปเฮ็ด ไป งาน ค ใน รับ พุ่นอยู่ 40กิโลครับบอกบ้านบอกหยังไปฮอดบ้านเลยครับ ชอบไปหาแม่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้จังได้ปักลิงก์ไว้ให้เทั้งลิงก์ของเว็บไซต์มิตรภาพนะครับผมเทั้งลิงก์ของ YouTube Channel ของน้องไตตันนะครับผมที่จะเอาคลิปวิดีโอที่ถูกไล่ออกนะครับผมถูกไล่ออกจากของ จากหัวอาจันเม่นนะครับถูกไล่ออกจากห้องเนาะถูกไล่ออกจากห้องกันเลย เดี๋ยวเอาไปแปะไว้ใน YouTube ให้เบิ่งนะครับผมไว้ถ้าเบิ่งย้อนหลังจากข้าวนะครับผม เดี๋ยวนั้นตอนไปบ้านแม่แล้ว พี่จอน น่าสิอยู่ในอันนี้ อย่างวิสกี้ ถามหาโน่นเลย อยู่ทางนู้นครับ ไปทางโน้นเลย ข้างเสาเนี่ยครับ ไม่ไหวแรงไปวะต้นไอ้ต้นไม่เอาข้าวหอมมา มันจะเห็นในนี่อ่ะปิดเถาะให้พี่น้องเพิ่นไปรับไปนอน ครับผมยังไหนพี่น้อง ไปดูใน ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามนะครับผมเดี๋ยว ในเพจนี่ ผมขออนุญาตฝากลิงก์ไว้ที่ในเพจนะครับผมในเพจในอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเอาลิงก์ใน YouTube ที่ถือไล่ออกจากหอไอ้ไล่จันเมนออกจากห้องนะครับผม ดูแลเพิ่น ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับฟังตะเฮาจมนะครับพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมขอบคุณ FC ทุกคนครับผม